คนที่ตายถ้ายังมีห่วงก็จะยังไม่ไปไหนคงวนเวียนไปมาอยู่ไม่ห่างคนที่ตัวเองรักสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับฟังจบถ้าชอบกดติดตามช่องได้เลยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมสมัยที่แม่ยังเป็นเด็กอยู่ครับแม่เล่าว่ามีนายพรานคนหนึ่งเสียชีวิตลงเพราะขึ้นไปเอารังผึ้งแล้วพลัดตกต้นไม้ลงมาเสียชีวิตสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวเขาเป็นอย่างมากเขามีลูกชายอายุประมาณ9 ขวบ1 คนและลูกสาว6 ขวบอีกคนเขาเป็นคนขยันขันแข็งเป็นทั้งพรานล่าสัตว์หาของป่าพรานผึ้งเก็บหอมรอมริบตั้งใจเลี้ยงครอบครัวให้ดีเสมอมาเมื่อเขามาเสียชีวิตลงผู้เป็นภรรยาและลูกๆเสียใจเป็นอย่างมากแม้แต่ชาวบ้านก็ยังนึกเสียดายและสงสารครอบครัวนี้อย่างจับจิตจับใจเพราะนายพรานคนนี้เป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้านและชาวบ้านทุกอย่างที่เขาทำได้ด้วยความเต็มใจครับศพของเขาถูกนำไปฝังไว้ท้ายป่าช้าตรงบริเวณที่ชาวบ้านเรียกป่าช้าผีตายโหงงานศพเสร็จไปด้วยดีเพราะการช่วยเหลือของชาวบ้านทุกคนเย็นนี้จะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงและญาติมานอนเป็นเพื่อนญาติผู้ตายเพราะมันเป็นประเพณีของหมู่บ้านว่าบ้านไหนมีคนตายและนำไปทำพิธีเสร็จเพื่อนบ้านและญาติจะต้องมานอนเป็นเพื่อนคนที่ยังเหลืออยู่หรือบ้านผู้ตายเพื่อไม่ให้เกิดความเงียบเหงาและเศร้าเกินไปครับตกดึกของคืนนั้นหมาก็พร้อมใจกันหอนทั่วทั้งหมู่บ้านสร้างความประหลาดใจและหวาดหวั่นให้กับทุกคนในหมู่บ้านเป็นอันมากพอรุ่งเช้าก็มีเสียงเอะอะขึ้นที่บ้านของนายพรานผู้ตายพอเพื่อนบ้านและทุกคนที่อยู่ใกล้ได้ยินและวิ่งมาดูก็ปรากฏว่าศพของนายพรานมานอนอยู่ตรงเสาเอกหลังบ้านของผู้ตายเองศพบวมฉึ่งส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วสร้างความประหลาดใจและหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอันมากครับแล้วทุกคนก็ต้องช่วยกันหาผ้าขาวมาห่อศพหาเสื่อและผ้าผืนใหญ่มาห่อทับอีกทีช่วยกันนำกลับไปฝังไว้ที่เดิมเมื่อมาถึงหลุมศพที่ฝังนายพรานคนนี้ไว้ทุกคนก็ต้องแปลกประหลาดใจอีกเพราะหลุมไม่ได้มีรอยขุดแต่มีรอยแยกแหวกออกเหมือนศพลุกขึ้นมาเองฉะนั้นทุกคนช่วยกันฝังให้เรียบร้อยโดยหากิ่งไม้หาท่อนไม้มาทับปิดปากหลุมไว้อีกทีป้องกันไม่ให้ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาขุดคุ้ยศพขึ้นมาอีกเพราะหลายคนบอกว่าอาจจะมีอะไรมาลากศพไปไว้ที่บ้านครับตกดึกคืนที่2หมาเจ้ากรรมในหมู่บ้านก็พร้อมใจกันเห่าหอนอีกคราวนี้พวกชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและคิดเดาไปเองว่าพรุ่งนี้เช้าต้องมีอะไรแน่ๆแต่เหมือนเป็นคราวซวยของวัยรุ่น2 คนที่กลับมาจากจีบสาวต่างหมู่บ้านขณะที่กำลังเดินผ่านหน้าบ้านของนายพรานผู้เสียชีวิตมาได้ไม่ถึง50 เมตรก็ต้องร้องตาเหลือกวิ่งหนีกันแบบไม่คิดชีวิตเพราะจากแสงคบใต้ที่พวกเขาถือมาส่องให้เห็นศพของนายพรานกำลังเดินผ่านพวกเขามาในระยะกระชั้นชิดครับทั้ง2วิ่งหนีกันเข้ามาที่วัดวิ่งขึ้นกุฏหลวงปู่ร้องเอะอะโวยวายจนหลวงปู่ออกมาเอาไม้เท้าเข่งหัวคนละทีจึงได้มีสติเล่าเรื่องให้หลวงปู่ฟังครับพอรุ่งเช้าศพก็มานอนอยู่ที่เดิมอีกชาวบ้านไม่มีใครกล้าแตะต้องศพนอกจากผู้เป็นภรรยา
ได้หาผ้าขาวมาคลุมศพไว้กันอุจจาตานั่งร้องไห้ฟูมฟายเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่ชาวบ้านกำลังจับกลุ่มคุยกันอยู่ห่างๆอย่างหวาดนั้น หลวงปู่กับไอ้หนุ่ม2 คนที่วิ่งหนีผีไปพึ่งใบบุญก็เดินตรงมาที่บ้านของนายพรานผู้เสียชีวิตพอมาถึงหลวงปู่ก็สั่งให้ชาวบ้านเอาผ้าขาวห่อศพมัดไว้อย่างดีและเอาผ้าห่มและเสื่อคลุมมัดอีกชั้นแล้วหลวงปู่ก็ให้ชายหนุ่มในหมู่บ้านเอาจอบเอาเสียมมาขุดบริเวณที่ศพนอนอยู่ขุดลงไปได้ประมาณศอกกว่าๆจอบก็กระทบเข้ากับโลหะแข็งๆพอขุดคุ้ยเอาขึ้นมาถึงได้รู้ว่าเป็นหีบใบเล็กๆเมื่อเปิดออกมามันเป็นสร้อยคอทองคำ3 เส้นและแหวนทองอีก2 วงพอเห็นดังนั้นชาวบ้านเลยพอจะเดาออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเพราะนายพรานห่วงเมียและลูกอยากให้ลูกและเมียเห็นของมีค่าที่ตัวเองซ่อนไว้นำไปขายเลี้ยงชีพจะได้ไม่ลำบากเกินไปผู้เป็นเมียนั่งร้องไห้ฟูมฟายสงสารผัวตนและเมื่อชาวบ้านนำศพกลับไปฝังไว้ที่เดิมก็มีเกิดเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ขึ้นอีกเลยครับท่านผู้ฟังเคยเจอเรื่องแบบนี้ไหมครับถ้าเคยแชร์กันได้นะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับติดตามช่องไทยสารแหน่ได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณมากมายที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ